คิดยังไงกับลิเวอร์พูลได้แชมป์สมัย 20 คืออะไรฮะ อ๋อก็คงเป็นแชมป์ที่เขารอคอยกันมานานนะครับบางคนแบบไม่มีโอกาสได้เห็นนะช่วยชีวิตคนเด็กคนหนึ่งนะ20 ปีอะวัยรุ่นคนหนึ่งอะ จริงปะเนี่ย จริงวัยรุ่นคนหนึ่งอะมันโตมา20 ปีบางคนแบบนั่นแหละเขาก็ดีใจแหละเราก็ดีใจเราก็ยินดีกับเขาตอนนี้เขากำลังยิ่งใหญ่ไงอย่าไปขวางทางเรืออย่าไปขวางทางน้ำ เขาโหดจริงๆ ใช่ต้องยอมรับเขา เรา แล้วแมนยูเราเป็นไง อยู่เราเป็นไงเอาปีหน้าดีกว่าว่ากันหน่อยปีหน้าเลยเราว่ากันหน่อยปีหน้าเลยครับ เขาจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นไหม ปรับเปลี่ยนผมว่าต้องปรับเปลี่ยนตั้งแต่คนกวาดสนามเลยอะเอาใหม่ทั้งหมดเลยปูหญ้าใหม่เลยผมว่ามันน่าจะพังทั้งระบบครับ สนามนี่ก็ต้องเปลี่ยน ใช่หลังคารั่วด้วยล่าสุดปี จริงเหรอ ใช่โอเทฟอร์ดหลังคารั่วฝนตกน้ำไหลทุกจุดก็ โอ้ไม่ไหวเนี่ยไม่ไหวแย่จนสนามนี้ไม่ไหว แต่ก่อนเรายังได้แชมป์สนามสวยอยู่ ใช่หญ้าสวย แชมป์หญ้าสวย มีอะไรได้คุยกับเขาหน่อย มีอะไร โอ้นะเหนื่อยนะ เป็นตัวโจ๊กไปปีนี้